สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชม Y2K วิบากวันทุกท่านมาติดตามชมกันนะครับว่าเจ้า Nova S โชคู่คันนี้ทำการจัดทรงวิบากทรงสูตรลุยสวนตามสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆแล้วจะออกมาเป็นรูปแบบหน้าตาแบบไหนเน้นย้ำนะครับชุดแต่งรอบคันแบบครบวงจรสามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆเน้นย้ำนะครับแฟนเพจ Facebook Y2K วิบากบ้านๆท่านไหนสนใจชุดแต่งชุดอุปกรณ์รอบคันก็สามารถทักแชทข้อความเข้ามาสอบถามได้ลิงก์ Facebook ผมจะแปะเอาไว้ที่ใต้คลิปหรือสแกน QR Code Line ที่ขึ้นมาบนหน้าจอนี้แล้วทักแชทสอบถามเข้ามาติดขัดตรงไหนสามารถโทรสายตรงมาปรึกษาผมได้ขอบพระคุณที่สนับสนุน Y2K วิบากบ้านๆมาลุยงานกันต่อเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ Let's go Okay.
Honda Nova S 110cc โชคคู่ปั้นรูปทรงลุยสวนสไตล์ Y2K วิบากบ้านๆทรงสูตรแบบนี้เครื่องยนต์เดิมช่วงล่างแบบบ้านๆเดี๋ยวมาทดสอบกันนะครับว่าจะลุยงานไปไล่ไปสวนได้มากน้อยแค่ไหนก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและกดกระดิ่งหลังเข้าไปติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ Y2K วิบากบ้านๆต่อไปครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงลุยกันเลยครับ Let's goสำหรับคลิปรวมการปั้นกดชมตรงนี้คลิปแจ้งงบประมาณกดชมตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งหลังเขาติดตามเอาไว้เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปครับคลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม